สวัสดียามมื้อเลี้ยงครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องปองปายแฟนครับFCครับหลังจากที่มื้อนี้ได้ส่งของปลาตามฤดูกาลในเพิ่นแล้วบาดนี้จันร้อยสิมาผ้ามาเบิงชุดเครื่องเสียงที่จันร้อยได้เอามาใหม่นะครับพี่น้องนะครับได้มาเฮ็ดเป็นของเจ้าของนะครับบาดนี้นะครับก็เป็นชุดน้อยๆครับสำหรับอยู่บ้านเฮานะครับใส่รถแห่นี่คือโค้งนะครับพี่น้องอะไรโค้งที่จันร้อยยกขึ้นรถนะครับ ตัวนี้เป็นโค้งมันไปห้องตู้ห้องหยังนะครับพี่น้องแล้วก็สิมีขาอันใส่ไฟจังเล็กจังน้อยนะครับพอประดับประดาอันนี้ก็คือไฟแสงสีเพิ่นว่า มีไฟแสงสีแล้วก็ไฟส่องสว่างน้ำนะครับมีแสงสีมีหลอดนีออนมีไฟนี่ละตะกี้จานร้อยกะเฮ็ดไล่สดอยู่ตัวนี้ก็เลยเอาส่วนที่เรามีอยู่แล้วเอามาประดับประดาเพิ่มเติมนะครับเนาะส่วนตัวนี้ก็เป็นตู้เบสที่เอามาจากอาจารย์เพิ่นอยู่บ้านบากนี่ล่ะอยู่เขมราชน้ำกันนี่ล่ะตู้เบสมี4 ใบจานร้อยก็ซื้อดอกใส่ไม้เป็นดอกอ่า18 นิ้วนะครับปาก18เขาเจ้าเอื่นนะครับนี่ก้นขาวๆนี่แล้วสิพาเขาไปเบิ่งอยู่นะครับตู้เบสมี4 ใบนะครับจานร้อยเฮ็ด4 ใบนะครับเป็นว่าง่ายคือ4x4เนาะพี่น้องเนาะ4x4นะครับเนี่ยนี่นะครับ4x4ก็สิประมาณดอกก็สิประมาณ18นะครับปาก18เป็นอื่นนะครับ1,000 วัตต์นะครับนี่ดอกไม้ได้พี่น้องซื้อไม้แกะกองเลยดอกมันนี่ส่วนตู้นี่เป็นไม้อัดแท้ไม้อัดตาภูเขานะครับไม้อัดแท้เลยไม้แท้ๆนะครับก็จะเอื้นไม้แท้นะครับเพิ่นใส่ขอบให้พร้อมนะครับแข็งโปกหนักแห้งนะครับพี่น้องหนักคือกันแต่ว่ากะยกได้อยู่2 คนสบายนะครับอันนี้คือตู้เบสปาก18นะครับมี4 ใบนะครับพี่น้องครับนะครับมี4 ใบนะครับนี่ใส่เบส4 หน่วยกลางแหลมนะครับเสียงกลางกับเป็นตัวเมซอนที่ได้มาจากพระอาจารย์เพิ่นนะครับไปไปยังกับไปเอิญเขาจะเอิญไปบูซาบ่แม่นว่าซื้อดอกไปบูซาซะนะครับไปบูซาจากพระอาจารย์เพิ่นมาได้4 ใบนะครับใบหนึ่งก็สิมี2 หน่วยนะครับสำหรับเสียงกลางปาก12นะครับดอก PA Studio นะครับดอก PA ดอกตัวนี้เพิ่นเอื้อนอีหยังกับพระอาจารย์เพิ่นว่ามื้อนั้นดอกพี่โอริโอบ่แม่นบ่นะครับอาจารย์ลอยก็บ่ค่อยเก่งทั้งด้านนี้บ่ได้ขอโทษขออภัยเด้อคันเว้าผิดไปตัวใดก็ดีนะครับเนาะดอกพี่โอริโอบ่คันสิแม่นนะครับเนาะเป็นดอกพี่เอหรือว่าดอกเสียงกลางแหลมนะครับเสียงกลางแล้วก็มีหัวจรวดพร้อมนี่หัวจรวด2 อันนะครับหัวจรวด2 ดอกนะครับนี่อันนี้คือเสียงกลางนะครับที่ใส่อยู่ก็คือตู้อเมซอนนะครับก็จะเอื่นตู้อเมซอนนะครับภาษาเครื่องเสียงเพิ่นเอื่นทั้งสั้นนะครับตู้อเมซอนเพิ่นว่านะครับผู้ใดบ่เล่นเครื่องเสียงอาจสิบ่ฮู้พี่น้องนะครับปัจจุบันโอ้อเมซอนกาแฟนะบ่ปัจจุบันนะครับบ่แม่นนะครับเนาะนี่คือภาษาทางด้านเครื่องเสียงเพิ่นเอื่นนะครับตู้อเมซอนเพิ่นว่านะครับเนาะนะนี่นะครับเฮ็ดไว้นี่ล่ะพี่น้องก็จังว่าสิหาหม่องไว้อยู่เด้อย่านย่ำฝนย่ำหยังมาเสียไว้หม่องใดว่าสิเอาเข้าศาลาน้อยตัวนี้นะครับว่าสิดัดแปลงศาลาน้อยตัวนี้เป็นหม่องเก็บของนะครับเอาผ้าไล่ผ้าหยังมาอ้อมไว้กันฝนกันหยังนะครับเขามีศาลาน้อยอยู่แล้วเนาะนะครับเอาไว้ข้างบ่อปลาดุกบ่อปลาเข็งจานลอยนี่แหละนะครับเดี๋ยวน้ำมากก็จังสิเลี้ยงปลาบ่อก็ดีนะครับตัวนี้ก็เสียไว้ในนี้นะครับหม่องเก็บสำหรับตู้ลำโพงนะครับส่วนโค้งที่ยกขึ้นรถแห่นี่ก็โค้งตัวนี้ก็เดี๋ยวสิหาหม่องไว้อยู่นะครับหรือสิอาจไว้นี่ก็ได้นะครับกันฝนหาหม่องกันฝนกันแดดกันฝนนะครับโค้งตัวนี้ก็มีแต่สิยกขึ้นท้ายรถแล้วก็เอาตู้ใส่แล้วก็คันมีงานแห่ก็ไปแห่ได้เลยนะครับหรือว่าเพิ่นอยากให้ไปจอดเล่นน้ำเงื่อนน้ำซ่านนะครับงานขึ้นบ้านไม้งานกินดองงานหยังก็แล้วแต่นะครับจานร้อยกับสิไปซอยเพิ่นคือจังงานเมื่อวานเมื่อก่อนนี่2 งานก็แห่นาคแห่นาคแล้วก็มาเปิดอยู่เงื่อนเพิ่นแล้วก็ไปแห่กองบุญนะครับให้กองบุญลงวัดแล้วก็มาเปิดอยู่เฮือนนะครับเป็น2 งานเมื่อวานนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเสียงกลางแหลมอีก2 ใบที่จานร้อยบ่ได้ใส่นะครับเพราะว่าตัวนั้นใส่2 ใบนะครับตัวนั้น1 2เบส4นะครับมันก็จะเป็น4x4นะครับตัวนั้นส่วนตัวนี้กับบ่ได้ใส่นะครับย่าง2 ใบนะครับสำหรับตัวเมซอนส่วนสุดเครื่องปรุงจานร้อยกับประดิษฐ์ประดอยเอาตัวนี้ก็คุณแม่เพิ่นให้มาจากอุบลตั้งแต่พุ่นละครับตั้งแต่ปีกายปีก้อนพุ่นละนะครับจานร้อยกับไปให้สร้างเพิ่นเบิ่งให้
นะครับกะสิมาลองใส่เบิ่งกะจักสิใส่ได้บ่ได้ตัวนี้แต่ว่าตอนนี้อาจารย์ร้อยใส่ตัวนี้อยู่ซื้อมาใหม่นะครับซื้อมาใหม่อยู่แต่ว่าเป็นของมือสองนะครับซื้อใหม่อยู่แต่ว่าเป็นมือสองพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับราคากะบ่ฮอดหมื่นประมาณ 8,000 กว่าบาทตัวเดียวนี่พี่น้อง 8,000 กว่าบาทส่วนตัวนี้กะ1,000 กว่าบาทครับตัวนี้เขาจะเอื้อนคอร์ดปรับเสียงนะครับคอร์ดปีนะครับอันนี้เขาจะเอื้อนคอร์ดปรับเสียงนะครับเนาะนะครับอันนี้ตัวนี้เป็น power นะครับสำหรับเสียงเบสก็ครับได้2ดอกนะครับเพราะมันเป็น2ช่อง2 channel ตัวนี้ก็จะครับเสียงกลางนะครับเสียงกลางครับ2ใบนะครับก็สิยังอีก power แบบนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อสิมาขับเบสอีก2ตัวนะครับ power 2ตัวเนี่ยขับเบสได้เนี่ย2ใบนะครับเนี่ยคือว่าchannel ละใบนะครับแต่ว่าการเฮาสิไปต่อพ่วงเป็น4ก็ได้อยู่พี่น้องแต่ว่ากำลังมันก็ย่านกำลังมันแต่ถามว่าพ่วง4ได้บ่ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าก็ย่านมันมีปัญหาก็เลยใส่2ไปก่อนนะครับเบส2ใบข้างละใบมันซะคันมี power แบบนี้มาอีกตัวนึงนะครับก็สิได้ใส่อีก2ใบก็เป็น4ก็จบเลยตัวนี้ก็ครับกลางแหลมนะครับครับเสียงกลาง2ใบโอเคแต่พี่น้องก็ว่าแล้วคนก็ว่าคือบ่เอาตัวนี้เป็น4 channel โลดนะครับเอาง่ายๆพี่น้องเนาะเงินจานลอยบ่พอนะครับอยากได้ตัวนี้เป็น4 channel เลยคือว่าสิเอาเบสใส่อันเดียวเลยเป็น4ช่อง4 channel ตู้ละใบ channel ละใบนะครับปัญหาคือว่าเงินบ่พอก็เลยได้ตัวนี้ก่อนจังสิไปหาอีกจักตัวหนึ่งนะครับเป็นของมือ2ก็ได้นะครับเอามาเสริมตัวนี้ส่วนตัวนี้สิครับกลางแหลมตัวนี้ครับเบสกับอีกตัวหนึ่งนะครับกันได้มีอีกตัวหนึ่งแบบนี้ก็สิครับเบสครบพอดีนะครับส่วน EQ นะครับมีแฟนครับ FC เพิ่นทักทายมาหาอยู่ว่าเพิ่นอยากเอามาให้เพิ่นอยากส่งมาให้จ้าร้อยก็ส่งซื้อที่อยู่ให้เพิ่นแล้วล่ะนะครับเพิ่นสิอนุเคราะห์มอบให้ฟรีๆเพิ่นว่า EQ นะครับพี่น้องนะครับกับกล้องแลกแบบนี้แหละแต่ว่าเป็นสแตนเลสนะครับเพิ่นก็ทักมาหาจ้าร้อยก็เอาซื้อที่อยู่ให้เพิ่นแล้วล่ะนะครับเพิ่นก็เป็นแฟนครับ FC นี่แหละเบิ่งส่งเพิ่นส่งมาบอกนะครับก็เลยว่าโอ้สาธุทอนสะดอกว่าคันเพิ่นเมตตากรุณาก็ดีนะครับพอได้เอามาเสริมทับตัวนี้นะครับคันว่าแบบเครื่องเสียงแบบเต็มๆกะคอร์ดได้แล้วพาวเวอร์ได้แล้วแต่ว่ายังอีกตัวนึงพาวเวอร์ตัวนี้ก็ได้แล้วนะครับก็เหลือแต่ EQ พอมิกจันลอยก็อยู่ทั้งเฮือนมิกตัวพุ่นนะครับใส่มิกตัวนั้นมิกพาวเวอร์มิกนะครับนี่ตัวนี้คือบ่ทันครบปานใดก็ยัง EQ ล่ะครับพี่น้องคันสิเอาแบบเต็มๆก็ดีเหลือ EQ นะครับกับpower อีกตัวนึงนะครับเนาะคันมีเงินก็ซื้อ4 channel จบเลยนะครับแบบนี้เป็น4 channel จบแล้วนะครับแต่ว่านี่บ่มีเงินก็เลยได้ตัวนี้ก่อนเอามาใส่ก่อนนะครับพี่น้องเนาะคันมีเงินเขาจังไปซื้ออีกตัวนึงนะครับเล่นเครื่องเสียงเพิ่นว่ามันบ่จบจักเทื่อดอกว่าซั่นเพิ่นว่าก็แม่นความเพิ่นอีหลีนะครับพี่น้องแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดชุดน้อยๆเฮ็ดชุดย่อมๆพอได้เปิดน้ำบ้านเฮานะครับเขตบริเวณใกล้ๆนี่นะครับ2-3หมู่บ้านนี่แหละไปได้อยู่ดอกรับงานก็แล้วแต่เพิ่นสิให้นะครับ2,000 3,000ก็แล้วแต่นะครับไปได้เบิดนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นดอกเก่าที่อีเมลให้มาจากอุบลอันเดียวกันครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกันกับตัวนี้นะครับมาจากอุบลอันนี้เป็นดอกปาก15 500 วัตต์นะครับปาก15นะครับ15นิ้วเขาจะเอิ้น4ใบนะครับมี4ใบแต่ว่าบ่ทันมีตู้ใส่ต้องหาซื้อตู้มาใส่อีกนะครับตัวนี้หาซื้อตู้เก่าเพื่อจะมาใส่ดอกลำโพงตัวนี้นะครับเดี๋ยวสิลองหาเสิร์ชเบิ้งในอันนี้อยู่ดอกพี่น้องตัวใดมันถือนะครับตู้ปาก15ขันผู้ใดมีอยากขายนะครับขายแบบ ขายแบบบ่มีดอกไม่จะตู้เป้านะพี่น้องจานร้อยกะสิ พี่นี่พิจารณาอยู่โอ้คือไอ้นะขอตรวจขอไปพี่น้องนะครับเนาะเพื่อเสียมาใส่ตัวนี้นะครับตู้เป้าปาก15นะครับเนาะขึ้นมาเบิ้งมิกก่อนเด้อบาดนี้เด้อมิกอยู่ทั้งเฮือนนะครับพี่น้องมิกเซอร์ตัวปรับเสียงนะครับพี่อันนี้ก็ปักใหญ่นะครับเอาไว้นี่ครับใส่มิกตัวนี้ power mic ตัวนี้คือตั้งแต่อาจารย์ลอยไปไล่สดอยู่กับสาวน้อยช่วงโควิดนะครับเซียวน้ำเพิ่นซื้อให้ตั้งแต่พุ่นล่ะพี่น้องนะครับซื้ออยู่โกสุมนั่นนะครับได้มิกตัวนี้พอได้ใส่นะครับก็เป็น
เป็ดจังบุญอยู่นะครับบ่ได้ซื้อไม้ตัวนี้นะครับมีอยู่แล้วนะครับส่วนมิกตัวนี้เป็นมิกโบราณมิกที่คุณแม่ให้มาจากอุบลคือกันนะครับพ่วงมากับดอกลำโพงสีดอกกับอันตัวนั้นกับอันพาวเวอร์ตัวสีดำแล้วก็ตัวนี้นะครับที่แม่เป็นให้มามี3 อันนะครับตัวนี้ก็บ่ได้ใส่นะครับเพราะว่ามันต้องหยอดน้ำมันใหม่มันฝืดอันนี้เป็นมิกเก่านะครับนี่มันยังฝืดต้องหยอดน้ำมันใหม่เบิดนะครับจานร้อยก็เลยบ่ได้ใส่ครับเพราะว่าซุ้มมือนี้มันต้องเป็นแจ็คบ่ได้ใส่อันก็จะเอิ้นบ่ได้ใส่อันสเปคคอนคือจังตัวนี้นะครับตัวนี้มันใส่สเปคคอนนะครับเสียบเลยนะครับตัวของตัวนั้นมันบ่มีสเปคคอนมันเป็นรุ่นเก่านะครับก็เลยใส่ตัวนี้แทนนะครับเป็น power mix นะครับเนาะโอเคมื้อนี้ก็รีวิวให้พี่น้องเบิ่งอยู่เฮือนน้อยจันร้อยนะครับบรรยากาศย่ำฮ้อนอยู่แต่ว่าหนาวนะครับเบิ่งที่ลมย่ำมาขึ้นหนาวย่ำกระเว้นก็อยากฮ้อนแน่นะครับโอ้ยบักเหี่ยวคือดกแต่ปีนี้นะครับบักเหี่ยวย่ำมื้อแรงนะครับรีวิวอยู่บ้านน้อยจันร้อยนะครับบ้านบักโม่เฟียงเดียวเพิ่นว่าพ่อใหญ่แหลมระวานะครับสุดเครื่องเสียงจันร้อยก็เอาไว้นี่ละแต่ว่าสิหาหม่องเมียนก็คือศาลาน้อยตัวพุ่นล่ะครับเอาไว้ศาลาน้อยพุ่นมันจังเสียนี่แน่จังสีมิดชิดแน่นะครับนี่ส่วนโครงเหล็กนี่ก็จะหาหมองไว้อีกนะครับอาจจะนะครับมีแผนอาจจะตัดต้นไม้ต้นนี้ออกครับนี่มันหกนี่แล้วก็เฮ็ดลงเลื่อนขึ้นมาหมองนี้ก็ได้นะครับเอาไว้เก็บเครื่องเสียงย่ามรถแลนเข้ามาสมมติจะลอยเข้ามาปื๊ดก็เอามาถอยดากเขานี่เลยนะครับก็ละเอาเฮ็ดเป็นหลอกดึงขึ้นข้างไว้ในหลอกเลยมันย่ำสิไปก็ถอยรถเขาซุปเขาล่องนั่นปุ๊บเลยนะครับออกเดินทางเลยนะครับผมโอเคคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องนะครับสบายดีอยู่ดีมีแห้งแก้มหมดแรงครับจันรอยอยู่บ้านคือเก่าคือเดิมนะครับอย่าติ่มอย่าป่าเด้อแฟนคลับเอฟซีเด้อฝากกดติดตามคือเก่านั่นละกดแชร์กดไลค์คือเก่านะพี่น้องเนาะสบายดีอยู่ดีมีแห้งครับ